ร้านเจ๊นงตำมั่วนะครับถนนคนเดินจังหวัดขอนแก่นครับนี่ฮะส้มตำครกยักษ์นะครับโอ้ยขายดีมากนี่มะเขือนี่โอ้ข้าวโพดอันนี้ตำอะไรครับอันนี้ตำลาวข้าวโพดค่ะตำลาวข้าวโพดอันนี้ค่ะนี่แจ้งราคาด้วยครับอันนี้70 บาทค่ะ70 บาทตำลาวข้าวโพดนะฮะอ่อนค่ะนี่อ่อนต้นใหญ่มากถือว่าคนน้อยเลยพี่วันนี้น้อยไม่ปกตินี่เวลานี้นี่ตลาดถนนคนเดินนี่มีเฉพาะวันที่วันเดียวใช่ไหมใช่ค่ะใช่ค่ะโอ้ตลาดใหญ่มากเลยที่ไปชุมแพได้ยังชุมแพนี่ใหญ่ชุมแพใหญ่กว่านี้อีกชุมแพที่เป็นการไปเลยอ๋อมีที่ประจำอ๋อค่ะได้ค่ะจะให้นะคะพี่นี่ค่ะตำปลาทะเลพิเศษ100ครับตำปลาทะเลพิเศษ100 บาทนะครับแล้วก็ไม่ได้ลงมาแล้วไม่ได้ให้ทำให้เป็นของตำลาวจะบอกผมก็ถามอยู่ทำตำลาวข้าวโพดตำลาวเปลี่ยนให้ก็ได้เปลี่ยนไหมตำไทยนะครับข้าวโพดเปลี่ยนไม่ได้ทำให้เอาแบบไหนแล้วเป็นตำไทยนั่นแหละตำข้าวโพดจ้าเปลี่ยนไทยข้าวโพดกับตำลาวใช่ไหมก็จะเปลี่ยนให้ไม่เป็นไรค่ะเปลี่ยนให้ใช่ได้ค่ะลูกมีแบบนี้หน่อยวันนี้ทำเมนูใหญ่ข้าวโพดไหนนะป๊าทำอะไรครับถนนอ่ะทะเลดูออกติดกับ100 นึงครับไทยข้าวโพดเราเข้าเลยนะคะเอาข้าวโพดตรงนี้แหละเอาเลยจอดแป๊บเดียวจ้าการแล้วนะครับใช่แล้วใช่ค่ะใช่ค่ะเราไปสายทะเลเหรออะไรครับแบบเท้าค่ะ ธรรมดา50 บาท
ดองนี่รู้ว่าคนน้อยได้เลยนะ อืม เอาตีนี้เวลานี้เนี่ยยุ่งกับนี้อยู่ประกาศเนี่ยว่าเขาเปิดตลาด อ๋อ ปลาทะเลมี6กับ100ครับ เขาเพิ่งรู้วันสองวันเข้าไปพ่อเข้าไปปะ บาท มีเม็ดใส่โฟมเหรอ ครับผม ใส่อะไรคะใส่ถุงใส่โฟมคะ ถุงใส่โฟมไม่ใส่ถุงจะซ่อมนะครับซ่อม ให้ดูให้ ปลาทะเล ตำปลาหนึ่ง ป คร ลา บ ปลาทะเลครับ เกาเหลาเนาะทำอะไรครับทะเลมี6กับ100ครับทะเลไม่งอกนะครับไม่เป็นไม่งอก ยังมันอยู่ อืม ต่อไป เกาเหลาทะเล ก็แล้วทะเลนะ 50 บาทครับ เขาบอกว่าเขาให้เขาไปเอาถุง อันนี้ตำปลาทะเลนะ อันนี้คือเกาเหลาทะเล เกาเหลาทะเลนะครับ 150 เกาเหลาทะเลนี่150 บาทนะฮะ ใช่ค่ะ อะไรครับจำเลยนะครับจำเราคิวเลยจ้า แต่ว่าได้เยอะมากนะฮะ นี่ได้อะไรบ้างมาดู แค่ละนิดหน่อยค่ะพี่ อ๋อ ตามไปเลยครับ เดี๋ยวเขาจะจัดใส่ใหม่เลยตำป่าทะเลโน่มีปูม้า มีกุ้งสด หอยแครงปลาหมึก นี่อู้เยอะอู้เยอะนะ เยอะใช้ได้เลย ไหนขนาดด้วยไม่เสียเส้นเลย เออเยอะมากเลย บาทละ50 บาททะเล60ครับบาทละ50 บาททะเล60 150คุ้มนะครับ เยอะมากตอนร้านนี้ขายดีนะครับ เนี่ยครับ คนไม่ขาดสายเลยนะฮะตามกันยาวๆเลยนะครับ เจอกันทุกวันอาทิตย์นะฮะ